เรื่องราวระดับประเทศเรื่องนี้เนี่ยถูกกระชากหน้ากากโดยรายการ A Current Affair สำนักข่าวสืบสวนสอบสวนตัวแม่ของออสเตรเลียเลยนะคุณเมื่อสื่อยักษ์ใหญ่รายงานข่าวช่างรับเหมาคนหนึ่งในเมืองบริสเบนที่โดนลูกค้าฝรั่งแท็กทีมกันออกมาประจานแหลกว่า ดีแต่โม้หน้ากล้องนี่ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเต้นตอกฉ่ำแต่หลังกล้องเหรอทิ้งงานจนบ้านเขาพังยับเยินแต่จุดที่ช็อกที่สุดช็อกจนคนไทยที่นั่งดูข่าวนี้นี่ตาค้างและขนลุกสู้คือตอนที่ทางรายการขึ้นชื่อจริงและชื่อบริษัทของเขาหราบนหน้าจอเลยครับชายคนนี้ใช้ชื่อในวงการเท่ๆว่าบาร์ทครับแต่ชื่อจริงของเขาคือนายชัดชัยครับคุณคือในตอกของนายชัดชัยเนี่ยเต็มไปด้วยความสวกร้องเพลงทำงานชิวๆดูเป็นช่างรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีอารมณ์ขันและเข้าถึงง่ายฝรั่งเห็นปุ๊บโหหนุ่มเอเชียหุ่นล่ำทำงานเก่ง น่ารักอ่ะยอมต่อคิวควักเงินก้อนโตมาจ้างเขาโดยที่พวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่ากำลังเดินเข้าหากับดักของมิจฉาชีพในคราบอินฟลูเอนเซอร์ลองมาดูความเหี้ยมเกรียมทางจิตวิทยาที่นายชัดชัยทำกับเหยื่อฝรั่งคู่แรกเนี่ยแซคกับเคลลี่พวกเขาเพิ่งมีเบบีตัวน้อยๆเองนะคุณอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาเก็บออมเงินยาวนานตั้ง3 ปีเพื่อให้เคลลี่ได้ลาคลอดมาดูแลลูกแบบเต็มที่ในช่วงเริ่มต้นชีวิตพวกเขาตัดสินใจจ้างชัดชัยมาทำกำแพงกันดินหลังบ้านจ่ายไปเกือบ$16,000และที่น่าเศร้าที่สุดเงินก้อนนี้มันคือเงินมรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อเคลลี่ทิ้งไว้ให้ก่อนตายด้วยคุณและชัดชัยทำยังไงรู้ป่ะครับแกเข้ามาขุดรูขนาดใหญ่ทิ้งไว้หลังบ้านทำแบบขัดหลักวิศวกรรมแล้วหายหัวไปเลย2 เดือนปล่อยให้ดินสไลด์บ้านเสี่ยงถล่มเคลลี่ต้องอุ้มลูกน้อยยืนร้องไห้กลางไซต์งานที่รกร้างแล้วต้องบีบตัวเองให้กลับไปทำงานก่อนกำหนดเพราะเงินหมดเกลี้ยงยังไม่พอครับอีกคู่หนึ่งเอมิลี่กับปีเตอร์จ่ายไปอีก$21,000เพื่อสร้างระเบียงบ้านแต่ได้เศษไม้อันตรายมาแทนจนไม่กล้าปล่อยหมาไปวิ่งเล่น พอทวงเหรอโอ้ยข้ออ้างมาเต็มลูกป่วยปัญหาสุขภาพจิตดราม่าชีวิตสุดๆแต่ความจริงที่ตบหน้าเหยื่อฉาดใหญ่คืออะไรซ่อนอยู่รู้ไหมครับในขณะที่เหยื่อฝรั่งไม่มีเงินซ่อมบ้านเพราะชัดชัยดันอัพสตอรี่บินไปเสวยสุขนอนอาบแดดสบายใจเฉิบอยู่ที่เกาะบาหลีแถมยังมีเงินเหลือเฟือไปนอนให้ช่างสักลายเพิ่มบนตัวมูลค่านับ$10,000และที่พีคที่สุดนะคุณหมอนี่ไม่มีแม้กระทั่งใบอนุญาตทำงานก่อสร้างที่ถูกต้องตามกฎหมายออสเตรเลียเลยด้วยซ้ำโหโคตรสุดเลยครับจุดที่ดิ่งลึกและน่าคิดที่สุดสำหรับคดีนี้มันคือมุมมองของพฤติกรรมคนไทยในต่างแดนโกงฝรั่งนี่แหละครับในแง่จิตวิทยาสังคมคนไทยเราที่ไปอยู่ต่างแดนส่วนใหญ่รู้ดีนะว่าพวกเราต้องทำงานหนักกว่าคนท้องถิ่นเป็นเท่าตัวเพื่อสร้างการยอมรับต้องใช้ความซื่อสัตย์ความน่ารักและรอยยิ้มสยามในการซื้อใจคนต่างชาติต่างภาษาแต่นายชัดชัยกลับมองเห็นว่าช่องโหว่ตรงนี้ครับเขาใช้รูปลักษณ์ภายนอกที่มีเสน่ห์ใช้ความกล้าแสดงออกที่ดูเฟรนลี่แบบคนเอเชียยุคใหม่มาสร้างเป็นเปลือกหุ้มเพื่อให้ฝรั่งตายใจเพราะในวัฒนธรรมตะวันตกเขามองว่าความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่กล้าเปิดเผยหน้าตาทำกิจกรรมในโลกออนไลน์เนี่ยมันคือเครื่องการันตีความโปร่งใสในระดับหนึ่งฝรั่งคิดแค่ว่าถ้าเขาคิดจะโกงเขาคงไม่กล้าเอาหน้าตัวเองมาออกกล้องทุกวันหรอกมั้ง ชัดชัยเลยใช้ความเชื่อใจตรงนี้เป็นอาวุธบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปขุดบ่อน้ำมันหลอกลวงคนในประเทศที่เจริญแล้วซึ่งมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของคนไทยคนอื่นๆที่เขาตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริตในต่างแดนเลยจริงๆทำไมเรื่องของชัดชัยถึงกลายเป็นประเด็นที่คนไทยเราต้องดูและขบคิดให้ลึกซึ้งครับนั่นเป็นเพราะว่าชัดชัยคือภาพสะท้อนของปีศาจในโลกยุคดิจิทัลที่เรียกว่าความหลงตัวเองขั้นสุดหรือนาร์ซิสซิซึมครับคุณคนประเภทนี้ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าเงินที่เขาเอาไปเสวยสุขไปเที่ยวบาหลีไปสักลายเท่ๆนั้นมันคือเงินน้ำพักน้ำแรงหรือว่าเป็นเงินมรดกของคนตายที่ลูกค้ารวบรวมมาสำหรับเขาแล้วความสุขและการรักษาภาพลักษณ์อันหรูหราหน้ากล้องของตัวเองต้องมาก่อนเสมอI take full accountability for even taking on this job greater than what I should be. Obviously, being social media sort of influencer in that field, I've just been on there for the wrong
wrong reasons. แม้กระทั่งตอนที่นักข่าวโทรไปจี้ถาม ชัดชัยก็ยังคงงัดสกิลการแสดงขั้นเทพออกมาใช้ บีบเสียงสั่นอ้างว่าเลิกกับเมียชีวิตพังทลายสุขภาพจิตแย่มากครับมันคือกลไกการเอาตัวรอดของคนที่ใช้หน้ากากนำทางชีวิตมาโดยตลอด เขารู้ดีไงครับว่าต้องพูดคำไหนเพื่อให้ตัวเองดูน่าสงสารที่สุดในเกมหน้ากล้องนี้ My personal life has just done a huge flip. I broke up with my baby mama, lost everything pretty much. Mentally, it's stuffed up, my work life. I'm starting to try and, fix things because there's been a lot of money that I've owed. We've had, again, countless promises of that money being returned. The clients are definitely going to get 100% of their money back. I sincerely apologise to all of them. To the Australian public, just don't trust this guy. We've learnt a lesson, an expensive lesson, but we truly don't want him to do this to anybody else. เงินนับล้านบาทที่ถูกโกงไป ชัดชัยอาจจะทยอยคืนได้ หรืออาจจะหนีหายไปพร้อมกับคดีความ แต่ตราบาปและความรู้สึกผิดหวังของฝรั่งกลุ่มนั้นที่มีต่อคนไทย รวมถึงความอับอายที่คนในชาติต้องร่วมกันแบกรับ มันเป็นสิ่งที่เงินเท่าไหร่ก็ชดใช้คืนไม่ได้จริงๆครับ เรื่องนี้สอนให้เราคอยตั้งคำถามกับตัวเองเสมอนะครับว่าทุกวันนี้ที่เรากดไลค์กดติดตามหรือยอมโอนเงินให้ใครบางคนน่ะเรารักในความดีและความซื่อสัตย์ของเขาจริงๆหรือเราแค่กำลังตกหลุมรักภาพลวงตาที่เขาเซตขึ้นมาหลอกเราหน้าจอครับแล้วคนไทยอย่างเราล่ะครับคิดยังไงกับพฤติกรรมของช่างไทยในออสเตรเลียคนนี้คอมเมนต์คุยกันด้านล่างหน่อยครับและนี่คืออยู่เป็นพื้นที่เล็กๆที่เราอยากชวนกันหยุดหายใจลึกๆแล้วมองโลกชัดขึ้นอีกนิดขอให้คุณอยู่เป็น